อขึ้นเย่เย่หากว่าเรากำลังสบายจงยกมือขึ้นเย่เย่หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งจะมัวเพราะวิ่งอะไรกันเราจงยกมือขึ้นเย่เย่สวัสดีค่ะคุณครูกวางคุณครูวรรณวิสาลื่นบันเทิงนะคะวันนี้คุณครูกวางจะมาสอนเด็กๆอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยนะคะก่อนอื่นเลยคุณครูกวางขอถามเด็กๆว่าเด็กๆรู้จักพยัญชนะไทยไหมคะค่ะเก่งมากค่ะพยัญชนะไทยก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเองนะคะและเด็กๆรู้ไหมคะตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกมีกี่ตัวคะค่ะมี44ตัวค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยให้ถูกต้องกันนะคะค่ะเริ่มกันเลยนะคะกอไก่ออกเสียงว่ากอขอไข่ขอขวดขอควายคอคนคอระฆังงองูงอจอจานจอฉอชิงฉอช้างชอซอโซ่ซอชอเชอชอยอหญิงยอดอชดาดอตอประตักตอถอฐานถอทอนางมนโททอผู้เท่าทอนอเนนนอดอเด็กดอตอเต่าตอถอถุงถอทหารทอธงทอนอหนูนอบอใบไม้บอปอปลาปอผอพึ่งผอฝอฝาฝอพอพานพอฟอฟันฟอพอสำเภาพอมอม้ามอยอยักษ์ยอรอเรือรอลอลิงลอวอแหวนวอสอศาลาสอฤาษีสอเสือสอหอหีบหอลอจุฬาลออ่างอฮอนกฮูกฮอเด็กๆคะเป็นยังไงบ้างคะอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยนะคะเด็กๆลองไปฝึกหัดออกเสียงพยัญชนะไทยกันดูนะคะเพื่อที่เราจะได้นำไปผสมกับสระและอ่านออกเสียงได้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้คุณครูกวางก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย